เอาเล่นต่อตั้งใจนี่เป็นของตรงนี้เหรอ ลากให้มันตรงเลยใช่อยู่นั่นน่ะเมื่อกี้หรือเปล่าใช่ ว้าวคอมันลายอยู่แถวไหนเดี๋ยวมานั่นก่อนแป๊บนึง ต่อม่วงๆก็เสร็จแล้วเย้ กูจะต่อมั่วๆก็เสร็จแนวไหนอันนี้แบบมันนะเนี่ยแบบมันเอาหาชิ้นหมามาถ้าต่อไม่ได้แล้วก็หาชิ้นหมามาเยอะๆเอามาลองหลายๆชิ้นไหนไม่ใช่ก็เอาทิ้งไปข้างๆก่อนโทรศัพท์เอาไว้แบตจะหมดเอามาชาร์จแบตตัวนี้เหรอ ดูแบบด้วยนี่มันเป็นสีแบบไหนใส่ไว้ตัวไหนนี่อันไหนไม่มั่นใจก็ต่อหน้ามันก่อนสิไม่แน่ใจก็เอาชิ้นใหม่ จะทำยังไงต่อจะทำยังไงต่อเหรอ ไม่ใช่ชิ้นมันก็เอาชิ้นใหม่ไงหาชิ้นใหม่ข้างล่างอันไหนคิดว่าใช่ก็ลากมันออกมาไม่ใช่หนูก็แอบดูไว้ ก็ไม่ใช่เดี๋ยวเอาขวดมานี่ก่อนเย้ ถูกไหม ทำมั่วๆเครื่องนั้น นั่นแหละหมูหัวขี้คุย ตั้งใจทำอะไรจะต้องตั้งใจอันไหนไม่ใช่โยนออกไปไกลๆก่อนเดี๋ยวหายแล้วไม่มีชิ้นนั้นอีกเด้อไกลเกินเอาลงมาใส่สีเทาก็พอแล้ว ตลกเกินไป เล่นอันนี้เสร็จเราขึ้นบ้านไปนอนนะเข้าใจไหม มันจะต่อจนเสร็จเลยบอ พรุ่งนี้เช้ากับบทเสร็จ อืม ขนาดหมายยังเสร็จยากเลยครับนับภาษาอะไรจะเอาหญ้าด้านข้างอีกล่ะครับ ก็พรุ่งนี้ค่อยต่อแหละเนาะเอาหน้าหมาให้มันแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาต่อเอาหญ้าเนาะเอาตัวเนาะเนี่ยได้หน้าคนละครึ่งแล้วนะ นี่ดูสีนี่ตัวนี้นี่มันจะขาสีขาวอยู่ทางนี้ อันชิ้นนี้มันเป็นสีอะไรนี่สีน้ำตาลน่าจะเป็นของตัวทางขวานี่เป็นแก้มมันหรือเปล่านี่ใช่ไหมลองใส่ดูแล้วทีนี้นี่ตาลองทำแบบนี้เอาชิ้นไม่เกี่ยวลงมาก่อนดูเห็นไหมหัวมันข้างไหนอยู่สูงกว่าสองตัวนี้ข้างไหนอยู่สูงกว่านี่ดูนี่สองชิ้นนี้นี่ตัวไหนสูงหัวทางนี้มันสูงกว่าใช่ไหมลากอันนี้ขึ้นมาสูงกว่าน้องก่อนเอาชิ้นนี้เก็บประมาณจะสอนลากหัวตัวนี้ขึ้นมาตรงนี้วางขึ้นมาอีกให้มันเท่ากันกับตัวนี้นี่เห็นไหมนี่ได้แล้ว เดี๋ยวมาทางนี้อีกนิดนึงนี่ชิดขอบชิดขอบเลยมันเป็นขอบตรงนี่เสร็จแล้ว เราก็ดูชิ้นต่อไปสีไหนมันอยู่โซนไหนถูกต้องใส่เลยถูกไหมมันจะง่ายขึ้นถ้าเกิดเรารู้ตำแหน่งมันอันนี้มันน่าจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองตัวลองดูสิว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าลองดูเพราะอะไรนี่ไงว่าเห็นช่องว่างตรงนี้เห็นไหมมันจะมีหญ้านิดนึง ตรงนี้อันไหนอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นสีของตัวซ้ายนะ ตัวซ้ายไม่ใช่ตัวขวา ตัวนี้เหรอ ไม่มั่นใจก็เปลี่ยนชิ้น เอาไปเก็บไกลๆก่อนอย่ามาใกล้กัน หาชิ้นใหม่มาใส่ ตรงไหนคะ อันนี้น่าจะอยู่ล่างสุด เพราะว่ามันมีขอบล่าง เห็นไหมขอบล่างนี่ เส้นตรงวางติดขอบไว้ก่อน โอเคไม่งั้นคืนนี้ไม่เสร็จแน่ไอ้รูปนี้นี่ วางไว้ก่อน เอาชิ้นอื่น คืนนี้ไม่เสร็จแน่ถ้าไม่มีย่า ใช่ไหมใช่ของมันไหมตัวนี้มันอยู่นี่ดูว่าจะสอนสังเกต เห็นขอบนี้ไหมเส้นตรงใช่ไหมแปลว่ามันต้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เพราะมันเป็นเส้นตรงมันต้องอยู่ขอบขวาลองใส่ดูซิถ้าไม่ได้ก็ลองลงมาไว้ข้างล่างนี้2 ช่องนี้แหละเพราะมันจะเป็นขาหมาอีกข้างหนึ่ง แต่มันจะ เอาชิ้นอื่นมาก่อนถ้าเกิดไม่มั่นใจ ไปหาชิ้นอื่นมาก่อนถ้าไม่มั่นใจไปเลือกข้างล่างมาเพิ่มเอาชิ้นหมาดิชิ้นหญ้าไว้ก่อน หาชิ้นหมาให้มันหมดก่อน หลักการมันนะได้เลย ยี่ถ้าเป็นแบบนี้ ไม่ชิ้นทางนี้ตรงมันต้องอยู่ทางนี้ มันต้องอยู่ขอบขวาเห็นไหมนี่ตรงอันนี้ก็ตรง อันนี้มีตรงด้านล่างก็อยู่ข้างล่างหาชิ้นหมามาเพิ่มจินี่จมูกหมานี่จมูกหมาตัวไหนจมูกหมาตัวไหนขามันใส่ได้ยังลองไปหาชิ้นใหม่สิชิ้นไหนชิ้นตัวมันหรือเปล่าลองดูสิของตัวไหนนี่มันมีขอบนี่ไปทางขวามันมีขอบเนี่ยเลื่อนดูสิน่าจะใช่นะนี่ลองนี่ลองชิ้นนี้ดูสินี่ขามันหรือเปล่านี่ลองดูสิใช่ไหมได้ยังแผนคอมันบอกลองดูสิได้ไหมว้าแท็กโอ้โหคีย์บอร์ดพังพอดีเอาเกมหนูหายไปไหนแล้วนั่น ก็ตอนตีหนูขอดีดาเบาๆเอาชิ้นหมามาอีกนี่สีน้ำตาลนี่เอาชิ้นหมาอีก ตัวไหนอะไรอ่ะ เลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยวก็ได้เองอันนี้อยู่ตรง จ้าอยู่ข้างล่าง ป้าว่า ขอบก่อนลูก ว่าตัวนี้นี่ดันขึ้นมาเสียบตัวนี้นี่อกน่าจะอกเดียวกัน ดันแผ่นใหญ่ขึ้นมาดิลากขึ้นมาเฮ้ยชิ้นหมาสิทำดีๆเอาชิ้นนี้เอาชิ้นนี้ลากมาติดลองเอานี้ลากมาติดตรงนี้สิว่าใช่นะลองดูสิใช่ได้ละเริ่มได้ละตั้งใจหาชิ้นหมามาเพิ่มขาหมาป่ะขาหมาน่าจะอยู่ไกลกว่านี้นะอันนี้มันเพิ่งช่วงขาหน้าอยู่เลยยังไม่ถึงอุ้งติงหมาเลย ตีหมาคืออะไร เอ้าอุ้งเท้าหมานี่ไงนี่ดูอุ้งเท้าหมานี่อุ้งเท้าหมานี่แบบนี้นี่
ได้นะนั่นได้ไหมไม่โอ้โหกล้ามใหญ่แท็กแรงจังเลยครับว้าวต่อนี่ขาหมานี่ขาตัวไหนน่ะป้าว่าน่าจะเป็นตัวสีขาวปะ กว่าจะเสร็จก็ต้องเช้าแน่ ก็มันหลายชิ้นไงนี่อันนี้เลเวลอัพเลยแหละนี่ตาทำนี่เสร็จนะป้าว่าอยู่ตรงนี้เปล่าได้ไหมอันนี้น่าจะหูมันไม่ใช่เหรอหูมันจะอยู่ตรงขาได้ไง ๆต้องมั่นใจ ไม่มั่นใจก็เอาชิ้นใหม่สิครับ ถ้าไม่มั่นใจได้เอาที่ไหนเอาดีไว้แต่ ไปหาชิ้นข้างล่างไง เลื่อนหาดิอันไหนสีน้ำตาลหมาน่ะโอ้โหสุดยอดเลยครับ อันนี้อุ้งติงหมาตัวไหนฮะหมามันมีสองนี่ไอชิ้นนี้กับชิ้นนี้มันจะอยู่ฐาน เอาลงมาก่อนก็ได้ ไม่ใช่อย่าไปทำมัน มันไม่เห็นมีขามาต่อตรงนี้เลย เอาไว้ก่อนไปเอาชิ้นอื่นมาก่อน มันยังไม่ถึงฐานล่างไงฐานล่างมันจะอยู่ตรงนี้ไงเอาชิ้นเนื้อดิเอาชิ้นเนื้อหมาน่ะ เนื้อหมามันสีอะไรนะ เมื่อกี้ตัวหนึ่งหายไปในนี้ ใช่เหรอ ใช่ ลากมันขึ้นดูสิยังไงลากลงมาทางนี้ลากมาทางนี้ มันอยู่ทางนู้นไงอันนี้อยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างบนสุดเพราะมันมีขีดด้านบนนี่ขีดตรงเลยลากทิ้งไว้ข้างบนเลย ชิดขอบไว้ก่อนนี่มันเป็นเส้นตรงเห็นไหมข้างบนเนี่ยชิดขอบไว้ก่อนเลยมันไม่ใช่ชิ้นหมาหรอกปล่อยไว้นั่นแหละเพราะว่าจะสอน เห็นไหมมันมีขอบเนี่ยแปลว่ามันอยู่ขอบบน ถ้ามีขอบขวาก็แปลว่าอยู่ขอบขวา ช่างมันไปเอาชิ้นหมามาก่อน มันไม่ติดหรอกแถวนี้นะเชื่อป๊านี่ อยากเสร็จคืนนี้ไหมหรือว่าอยากเสร็จพรุ่งนี้เช้า แค่นี้ก็เกินครึ่งแล้วเนี่ยนี่ไปหาชิ้นหมามาอีกนี่ว่ามันต้องมีชิ้นหมาอีก เอาข้างล่างนี่ลากไปสุดก่อนสินี่ไงหมูหมานี่ ตัวนี้แหละ ใส่ดูสิเอาหูข้างนึงนี่หูมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ ตั้งใจเดี๋ยวคืนนี้ไม่เสร็จนะ หมดเวลาป๊าให้เลิกเล่นเลยนะทำดีๆให้มันตรงกลางลากให้มันตรงกลางแผ่นงานนะลากไปชิดขวาดิไปเอาชิ้นหมามาเพิ่มสิติงหมาวางไว้ก่อนเถอะ ยังไม่เห็นขาหมาเลยนี่อกหมานี่ใช่ไหมเอาชิ้นงานวางมั่วอย่างเงี้ยชิ้นงานวางตรงๆก่อนตรงกลางเราจะได้ดูได้ทั่วไงเอาอกหมามาใส่กันดิได้นะเนี่ยไม่ใช่ได้ เมาว่าเร็วไปหรือเปล่า ไม่เร็วหรอกได้ละใกล้เสร็จละครึ่งทางแล้วเนี่ยอันนี้น่ะเศษหมาบ่นี่น้อยเดียวนี่มันขอบซ้ายก็อยู่ชิดซ้าย เส้นตรงนี่เห็นไหมนี่ไม่ได้ก็ทิ้งแถวนี้ก่อนนี่ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้นั่นแหละมันไม่ใช่มุมแน่นอนเพราะมันไม่มีเส้นล่างไงไปหาชิ้นหมามาเพิ่มก่อนพวกยานี่มันยากเอาไว้ที่หลังเอาชิ้นงานหลักก่อนชิ้นงานหลักวางตรงกลางเลื่อนไปหาหมาอีกหมดยังหมาว่ามันต้องมีอีกนะนั่นทิ้งชิ้นงานขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยวางชิดซ้ายไว้
เพราะว่ามันมีขอบซ้ายไง วางทิ้งไว้ หนูไม่ได้จะเล่นมันนี้ ค่อยๆ นี่ไงหมาอีกแล้วสองขานี่ อันนี้ตัวมันอยู่ไหนอ่า ตั้งตรงนี้ ใช่ เยี่ยม เมื่อไหร่ฟ้าจะไปช่วยแม่ขายของ ช่วยแม่ขายของหยังวันนี้บได้ไปตลาด เล่นเสร็จนี่ก็ขึ้นไปนอนแหละเดี๋ยวเราทำเวลาก่อน3 ทุ่มนี่คลิปนี้มันจะนานเกินไปนั่นเนี่ยอย่าย่าง่วงนอนไปนอนกันเลย พรุ่งนี้มาต่อลูกไปกลางคืนนี้หนูต้องไปนอนพักผ่อนสมองก่อน มันเป็นขาสีขาว จะได้เปิด นี่ดูแบบนี่ป้าว่ามันชิดซ้าย เพราะว่ามันมีขอบซ้ายทิ้งไว้ทางซ้ายก่อน ส่วนอันนี้เอาขึ้นไปทิ้งข้างบน ถ้ามันไม่ใช่แถวนี้นะในชิ้นนี้นี่เฮ้ยถูกใช่ไหมมันล็อกให้แล้วนะไอชิ้นขานะถูกแล้ว เอาชิ้นนี้ไปนี่เอาชิ้นนี้ไปทิ้งนี่เอาไปทิ้งข้างบนก่อน วางแถวนี้ก่อนวางทิ้งไว้ก่อนถูกแล้วนะฮะล็อกด้วยแปลว่ามันถูกอะไรนะอันนี้อะไรหมานะมันคือส่วนไหนของหมา มันไม่ใช่ขอบ มันไม่ใช่ขอบนี้แน่นอน เพราะว่าถ้าเป็นขอบนี้มันจะต้องมีเส้นตรงใช่ไหม แกนหมา ศอกหมาเปล่าข้อศอกหมาข้างขวาแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยข้อศอกหมา อยู่ข้างล่างไงนั่นแหละตรงนี้แหละ ย่าพูดถูกเลยเหรอเนี่ย อืม มันแตะเข้าไปเลยจะได้กันตี ว่าไม่ใบเพราะว่าให้นิตาทำเอง เนี่ยมาของหมา นั่นไง นี่ หน้าหมา หมา นี่ไงหน้าหมานี่ไงหน้าหมา หน้าหมาตัวทางขวา ให้น้องทำเองเลยบอกเขามากเขาสมองเขาจะไม่ได้คิด โอ้โหสุดยอดครับผมโอ้โหกล้ามใหญ่นี่นะเรา เอานี่ชิ้นอะไรขาวๆนี่ นี่เหรอ ว้าวไวสุดยอดจัดแท็ก2 มือแท็ก2 มือโอ้โหใส่รัวๆเลยครับใส่รัวๆเลยครับใส่รัวๆเลยครับพอแล้ว เดี๋ยวต้องห ค งา อย มคอมป๊าป๊าจะพังทุกคีย์บอร์ดป๊าป๊าก็ไม่ให้เล่นอีกสิไปหาชิ้นหมาเฮ้ยติ่งหูหมาหรือเปล่าเนี่ย มีอะไรสีดำๆอันนี้ หาที่เล็กๆน่ารักให้มันดูสินี่อันนี้เนี่ยจะสอนนี่ อันนี้คือมุมลากไปใส่เลยนี่ ว้าวนี่แปลว่าจะสอนนี่ ถ้าเราเห็นชิ้นแบบนี้นะ นี่ เราลากใส่มุมข้างบนสุดเลย ใช่ เพราะมันเป็นชิ้นมุมบนสุดของภาพเลย เพราะมันคือ3 เหลี่ยมไง ใช่ วางไว้เลยมุมบนสุดของภาพป๊าป๊าจะสอนชิ้นแบบนี้ไม่ต้องคิด เจอปุ๊บเอาไปวางเลย บนสุดของภาพ ขวาบน แต่หนูไม่รู้ขาว เอานี้ทิ้งไง มันไม่ใช่ตรงนั้นก็ทิ้งไว้ วางทิ้งไว้เลย อย่าไปยุ่งกับมัน ช่างมันไม่ต้องไปประกอบทิ้งไว้นั่นป๊าป๊าสอนอยู่ เอานี้ทิ้งใส่มุม ทิ้งใส่มุม ทิ้งไว้เลยทิ้งไว้ด้วย เพราะว่าเนี่ย ดูชิ้นงานเนี่ย ดูนี่ ซ้ายกับขวากับข้างบนนี่ มันเป็นเส้นตรงนี่ เอาชิ้นนี้นี่ เอาไปทิ้งใส่มุมไหน นี่ชิ้นนี้นี่เอาไปทิ้งใส่มุมไหน ซ้ายตรงกับบนตรงนี่ เอาไปทิ้งใส่มุมไหน ทิ้งใส่มุมไหน ด้านซ้ายตรงกับด้านบนตรง เราจะทิ้งใส่มุมไหน หนูไม่รู้ว่าจะทิ้งถูก ถ้าซ้ายตรงทิ้งใส่มุมซ้าย ใส่ฝั่งซ้าย ถ้าบนตรงทิ้งใส่ข้างบนตรงมุมคือนี่มุมเอาชิ้นที่ไม่เกี่ยวออก เอาชิ้นงานให้มันตรงๆก่อน
ไม่งั้นมันไม่เสร็จนะนี่คืนนี้นะไปหาหมามาต่อให้หมาเสร็จก่อนไป อะไรนะ หาชิ้นหมาก่อน หมาอยู่ไหน ในใต้ยาวชิ้นงานขยับเยอะสีโทนไหนสีโทนไหน จ้าเอ๋ อืม แล้วตาลูกคืนนี้จะเสร็จไหมนี่ โอ้ยไม่เสร็จหรอกย่าไปนอนแล้ว ย่าไปนอนเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายย่าก่อน บ๊ายบาย ค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะ อันนี้ไว้ตรงไหนอ่ะ ไม่ป้ายังไม่สอนต่อย่าให้ต่อชิ้นงานหมาให้เสร็จก่อน ฟังคำป้าไว้ไม่งั้นจะไม่ได้เล่นนะ อันนี้มันมีขอบล่างทิ้งไว้โซนล่างไว้ก่อน โซนล่าง เพราะว่ามันมีขอบล่างเป็นเส้นตรงนี่เห็นไหมนี่ ตรงไหนมันทิ้งใส่ขอบได้อ่าทิ้งไว้ก่อนอันนี้มันจะไม่อยู่มุมนี้เพราะมันมีขอบต่อ มันอยู่มุมไหนอ่ะ มันอยู่ขอบล่าง เส้นนี้ นี่ดูนิ้วป้านี่ป้าสอนนี่ ทิ้งไว้ตรงนี้ก็พอ เดี๋ยวค่อยต่อ วางไว้แค่ตรงนี้ วางไว้เลย ไม่มั่นใจก็วางทิ้งไว้ก่อน ให้รู้ว่ามันอยู่ขอบล่างก็พอ หมาไหนอ่ะ นี่ไงติงหมานี่ไงหน้าหมาแล้วก่อน อะไรนะคอหมาบอกนี่ บอกคอ ใส่ไว้นี่ชิ้นหมาครบละทีนี้เนี่ยเห็นไหมหูหมาไปหาหูหมาอีกข้างหนึ่งมา หามาสิอยู่ไหนหูหมานะใช่ไหมโอ้โหแท็กโอ้เดี๋ยวก็เจ็บมือแน่ทำดีๆทีนี้เจ้าแก้มหมาทางนี้ แก้มหมาที่มันหายไปนี่ มีไหม มีไหม จำเป็นว่าต้องมีแต่ อันนี้ขาหมา เอาขาหมาใส่ก่อนก็ได้นี่ พวกนี้นะใช่หมดนี่มุมนี่ ลากใส่มุมเลยนี่ ชิ้นแบบนี้นะมันมีขอบล่างเส้นตรงกับขอบขวากับขอบซ้ายเส้นตรง สีขาวแบบนี้ เอาลากใส่มุมดู ไม่เชื่อป้านะ ลากใส่มุมดู มุมซ้ายล่าง ขอบมันเป็นเส้นตรงนี่ กับซ้ายเป็นเส้นตรงนี่ ไม่ฟังป้ามันไม่เสร็จเด้อ อะไรต่อ ลากใส่มุมป้าสอนลากใส่มุม มุมตรงไหนอะคะ เนี่ยเส้นตรงเนี่ยเส้นตรงเนี่ย ทำไมมีสีขาว ก็ขาหมาตัวนี้ไง เห็นไหมชิ้นแบบนี้นี่ป้าจะสอนก็คือ ไม่ต้องคิดจับใส่มุมเลย จับใส่มุม มันจะช่วยให้ ๆ นิ เนี่ย ตา อะไรเนี่ย วางไว้ก่อนสีใกล้เคียงกันทิ้งไว้ใกล้ๆกัน ไม่อยู่ซ้ายแน่นอนเพราะขอบมันไม่ตรง ทิ้งไว้ตรงนี้ ทิ้งไว้ข้างๆสีเข้มนี่ ทิ้งไว้แถวนี้แหละ สีมันใกล้เคียงกันช่างมัน ต่อข้างล่างให้เสร็จก่อนนี่ ไปหาข้างล่างตรงให้เสร็จก่อน เทียบแบบนี้มันไม่เสร็จนิตาบ้านจะสอน ทิ้งไว้ก่อน แบบนี้มันจะไล่เทียบทีละแผ่นเลยนะ สิ่งที่นิตาจะทำตอนนี้นะ แล้วอะไรสีน้ำตาล ยังไง จะไป ลากมันมาใส่ได้ไง อย่าไปกดโฆษณาดิ หนูว่าจะกดโฆษณาชักหน่อย ก็มันอยู่ข้างล่างนี่ไง เลื่อน มาลองเลื่อนชิ้นนี้ดูซินี่ เลื่อนลงดูซิมันเป็นยังไงเนี่ย มันมีติ่งแก้มมาหรือเปล่า เสร็จแล้วหาเส้นขอบซ้ายมาใส่สีเขียว2 อัน อันนี้อยู่บนสุด เพราะว่าขอบข้างบนมันเป็นสี
มันเป็นขอบเนี่ย ดูขอบเนี่ยดูขอบ ชิ้นไหนเป็นขอบวางใส่ขอบ นี่ตามไปหาชิ้นมุมอีกมุมหนึ่งก่อนไหม อันนี้มันจะอยู่ขอบขวา ขอบขวาตอนนี้เหลือ2ชิ้น มีมุมกับตัวนี้ มันเหลือแค่ตรงนี้กับตรงนี้ ใช่นี่ตาเอาชิ้นงานวางตรงกลางนี่ตาลากชิ้นงานให้มันวางตรงกลางก่อน ไม่เอาจิ๊กซอว์เอาชิ้นงาน ได้ค่ะ แล้วทีนี้อันนี้มันเขียวเข้มใช่ไหมนี่ อันนี้มันสีเขียวอ่อนใช่ไหม เราลากสีเขียวเข้มมาไว้ตรงนี้ก่อน วางไว้นั่นแหละ อย่าไปสนใจว่าจะต้องต่อ แบบนี้เขาเรียกฟุกเข้าใจไหม แบบนี้เขาเรียกฟุกไม่ใช่ความสามารถ อันนี้มาชิ้นขอบล่างเนี่ยต่อขอบล่างให้เสร็จก่อนแล้วชิ้นนี้ดูซิลองเลื่อนดูซิขอบล่างทั้งหมดเนี่ยมันได้ไหมอันนี้มุมมันนี่มุมนี่อีกมุมนึงนี่ลากไปเอามุมไปใส่มุมตอนนี้เหลือมุมเนี่ยมุมเดียวเนี่ยลากได้ไหมทำดี ลากไม่ได้ ๆกดดีๆตั้งใจ ไม่ใช่จริงค่ะแล้วเดี๋ยว มันไม่ได้ค้างเธอกดไม่ดี มุมไหนมุมไหน มุมก็คือนี่เขาเรียกมุมนี่วางนี่แบบนี้เขาเรียกชิ้นมุม หลักการต่อจิ๊กซอว์นะต่อชิ้นมุมต่อชิ้นขอบกับต่อชิ้นงานมี3อย่างได้ยินไหม ค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราต่อชิ้นงานก่อน แล้วเราก็เลื่อนต่อมุม อันนี้ ต่อมุมเสร็จก็ต่อขอบ อันนี้ตรงไหนคะ อันนี้ขอบบน เห็นไหมข้างบนเป็นเส้นตรงนี่แปลว่ามันจะอยู่เส้นขอบบนเสมอเอาดูซิมันอยู่โทนสีเดียวกันก็เอาให้มันอยู่ติดกันไว้ถูกต้อง เยี่ยมไปหาขอบอีกนี่ขอบต่อขอบให้เสร็จก่อน พอขอบเสร็จปุ๊บที่เหลือมันจะง่าย อันนี้ไม่ใช่ขอบหาขอบที่เป็นเส้นตรงก่อนจิ๊กซอว์นะเลื่อนไปหาขอบที่มันเป็นเส้นตรงก่อนนี่พวกขอบนี่สีเข้มนี่ไปทางสีเข้มนี่เอาโซนไหนโทนสีเข้มลองดูซิได้ไหมง่ายขึ้นไหมเอาต่อไปหาขอบบนอีกนี่ขอบบนคือเส้นตรงนี่ ทำไมมันมีสีดำ ดูซิมันเป็นเงาไงได้เร็วขึ้นอ่ะอันนี้ชิ้นนี้ขอบล่าง อันนี้ขอบล่าง เห็นไหมมันมีเส้นตรงล่างๆลองดูได้ไหมถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนเพราะมันมีแค่2ตำแหน่งเองมีแค่2ตำแหน่งเองไม่ได้ก็เลื่อนแท็กโอ้โห หน่วยกล้ามแล้ว นายเบ่งกล้ามดูสิโอ้โหแค่เนี้ยขอบบนนี่ขอบบนนี่ขอบบน เห็นไหมนี่เส้นตรงอยู่ข้างบนนี่ มันเหมือนเงาหมา มันเงาหมาอะไรล่ะมันเป็นเงาหญ้าเปล่าขอบบนเหลือชิ้นหนึ่งขอบซ้ายเหลือ3ชิ้นขอบล่างเหลือ1อันนี้ขอบซ้ายขอบซ้ายคือฝั่งนี้ถูกต้องอันนี้ขอบบนนี่มันมีเส้นตรงข้างบนอยู่แปลว่ามันอยู่ขอบบนเหลือชิ้นเดียววางยังไงก็ถูกจะเสร็จแล้วแค่นิดเดียวเองอันนี้ขอบซ้ายโทนสีเข้มอยู่ตรงไหนวางเลยหาขอบอีกอันพวกนี้ช่างมันเลื่อนหาขอบก่อนช่างมันปล่อยมันไว้นี่แหละมันเหลือแค่4ชิ้นเหรอเธอไปซุกไว้ไหน อะไร สีมันเหมือนกันไหมนี่อันนี้มันเป็นหญ้าเป็นต้นอันนั้นเงาหญ้าเอาไปใส่เงาหญ้าสีเขียวเข้มขึ้นอีกเห็นไหมอันนี้มันเขียวอ่อนอันนี้เขียวเข้มต้องอยู่ในโทนสีเดียวกันนี่แหละไม่ใช่ได้ไหม
เธอต้องได้คุยหาอีก2 ชิ้นน่ะ ไม่รู้เธอซุกไว้ไหน ได้ไหมเอาอีกชิ้นหนึงเดี๋ยวค่อยหาอีก2 ชิ้นอ้าวเลื่อนข้างชิ้นงานทั้งหมดนี่ไง2 ชิ้นนี่ไง เธอไปซุกไว้ทำไรเนี่ยอ้าวอันหนึ่งชิ้นซ้ายอันหนึ่งชิ้นล่างชิ้นงานมันตรงๆนี่อยู่ตรงไหนชิ้นสุดท้ายยับเจ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าวจับมือฮัลโหลพัซเซลไลฟ์ไม่เราไม่ไลฟ์ไปขึ้นบ้านไปนอนพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่มันมีอีกหลายอันเลยนะเนี่ยโอเคขึ้นบ้านไปนอนป๊าไปส่งไป น้อยจะได้อันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่น โอเค พรุ่งนี้เอา36ไหมทำเองมันมีแบบ36นี่มันก็จะง่ายขึ้นเมื่อกี้นี่ตาต่อนี่64เลยนะเยอะมากเลยนะ ได้แบบนี้ โอ้จะเอา400เลยเหรอไม่ไหวหรอก ชีเลยต้องให้ไปช่วยเหรอ ต้องให้ป้านุ่นช่วยป้านุ่นเก่งป้านุ่นต่อเป็นพันนู่น แต่หนูอยากได้เป็นพันหนูจะได้ให้ไปนุ่นช่วย มันต้องค่อยๆศึกษาอย่างเนี้ย36ไปก่อนเสร็จแล้วก็64เมื่อกี้นี่ตาข้ามขั้นนะนี่ตามา64เลยนะเห็นไหมมันจะเล็กลงเนี่ยชิ้นมันจะเล็กลงเห็นไหมยิ่งเล็กยิ่งเยอะยิ่งยากเข้าใจไหมมันจะไปไล่เทียบทีละแผ่นแบบนี้ตาไม่ได้ไง มันใหญ่ มันต้องมีหลักการก่อนไง หนูอยากได้เลขที่มันน้อย พรุ่งนี้เด้อมาต่อนี้เด้อโอเคเอามาจะเก็บไว้ให้ แต่หนูอยากได้แบบที่มันไม่เยอะ 36นี่ไงน้อยสุด ต่อเองได้ เมื่อกี้ยังมีป๊าช่วยเฉยๆหรอก64ใช่ไหม หนูอยากได้34แต่ได้ไปช่วย 36นี่ตาทำเองทำได้อยู่แล้ว เพราะว่า24นี่ตาก็ทำได้ไปขึ้นบ้านนอน เอาปลาลากเก้าอี้ไปให้หน่อย มาเลย เดี๋ยวว่าปิดคลิปก่อน ปิดคลิปได้ บายบายนี่ตามาบายบายกล้องก่อนนี่ ก็หนูขอไปเตรียมตัวนอนก่อนนะ บายบาย เดี๋วแป๊บนึง